สวัสดีครับสตีฟนะครับวันนี้เรามาเรียนคำว่าแสงยังในภาษาจีนจะพูดยังไงครับตัวอย่างปลาอยู่แรกโทรศัพท์ไม่มีแสงยังภาษาจีนแปลว่า手机没有信号手机没有信号手机没有信号โทรศัพท์ไม่มีแสงยังโทรศัพท์แปลว่า手机手机ไม่มีแปลว่า没有没有แสงยังคือ信号信号โทรศัพท์ไม่มีแสงยัง手机没有信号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 โทรศัพท์ไม่มีแสงยัง手机没有信号แสงยังไม่ดีไม่ได้ยินเลยภาษาจีนแปลว่า信号不好听不到信号不好听不到信号不好听不到แสงยังแปลว่า信号信号ไม่ดีก็คือ不好不好แสงยังไม่ดี信号不好ไม่ได้ยินเลยภาษาจีนแปลว่า听不到听不到听不到信号不好听不到สัญญาณไม่ดีไม่ได้ยินเลย信号不好听不到信号不好听不到信号不好听不到เสียงสัญญาณจะดังขึ้นเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดภาษาจีนแปลว่า电池快没电的时候就会发出警报电池快没电的时候就会发出警报电池快没电的时候就会发出警报เสียงสัญญาณจะดังขึ้นเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดเสียงสัญญาณตรงนี้พูดว่า警报警报警报จะดังขึ้น就会大声就会响起เมื่อแบตเตอรี่จะใกล้หมดเมื่อจุดๆ的时候的时候แบตเตอรี่แปลว่า电池电池ใกล้หมด快没有快没了ทำปลาอยู่เสียงสัญญาณจะดังขึ้นแบตเตอรี่ใกล้หมดภาษาจีนก็คือ电池快没电的时候就会发出警报电池快没电的时候就会发出警报电池快没电的时候就会发出警报电池快没电的时候就会发出警報เสียงสัญญาณจะดังขึ้นเมื่อแบตเตอรี่จะใกล้หมด电池快没电的时候就会发出警報สัญญาณไฟจราจรภาษาจีนแปลว่า交通信号燈交通信號燈交通信號燈สัญญาณไฟจราจรสัญญาณคือ信號สัญญาณไฟ信號燈信號燈จราจรแปลว่า交通交通交通สัญญาณไฟจราจร交通信號燈ในชีวิตคนจริงมักจะใช้คำว่า紅綠燈มากกว่าครับ紅綠燈紅綠燈紅คือแดง綠คือเขียว燈คือไฟแดงเขียวไฟ紅綠燈มากกว่าครับใช้คำว่า紅綠燈มากกว่าครับแต่ข้างไหนก็ถูกนะครับใช้ข้างไหนก็ได้ครับ交通信號燈ก็ได้紅綠燈ก็ได้ครับ交通信號燈และ紅綠燈紅綠燈เมื่อเห็นสัญญาณไฟแดงเราต้องหยุดรถภาษาจีนแปลว่า看到紅燈的時候我們就要停車看到紅燈的時候我們就要停車看到紅燈的時候我們就要停車เมื่อตรงนี้คือจุดๆ的時候的時候的時候เห็นพูดว่า看到สัญญาณไฟแดงแปลว่า紅色信號燈紅色信號燈ในปลายอยู่นี้สามารถพูดสั้นๆ紅燈ก็ได้ครับ紅燈紅燈
红灯เมื่อเห็นสัญญาณไฟแดง看到红灯的时候เราต้องอยู่รถ我们就要停车เราคือ我们ต้องแปลว่า要需要อยู่รถ停车停车停车我们就要停车ทำปลาอยู่เมื่อเห็นสัญญาณไฟแดงเราต้องอยู่รถ看到红灯的时候我们就要停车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 เมื่อเห็นสัญญาณไฟแดงเราต้องอยู่รถ看到红灯的时候我们就要停车โอเคนี่คือถามเหมาะสำหรับวันนี้นะครับถ้าพวกคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมติดตามนะครับ再见拜拜เจอกันนะครับ